สวัสดีครับผมช่างกบนะครับวันนี้ผมจะมาดัดแปลงแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์ของผมนะครับจากแบตเตอรี่แบบแห้งนะครับแบบตะกั่วกดนี่แหละครับแบบแห้งแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับเนื่องจากว่าผมซื้อมาเปลี่ยนไป 2-3 ตัวแล้วนะครับมันก็ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับก็จะมาเปลี่ยนเป็นแบตแบบลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้นะครับ6 แอมป์นะครับ6 แอมป์หรือ 6.5 นี่แหละครับผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ก็นี่ผมเอามาลองมาเทียบดูกับขนาดกล่องเดิมของมันนะครับขนาดแบตอันเดิมของมันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะจับใส่ในกล่องเดิมของมันนี่แหละครับเพื่อที่เวลาเราเอาไปใส่ในรถจะได้ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรถเรานะครับส่วนของแบตเนี่ยผมจะแกะมันเอาอันเดิมที่อยู่ข้างในเนี่ยออกไปให้หมดเลยนะครับนี่ผมจะลองทำการวัดดูก่อนดูไฟเนี่ยครับประมาณ6 โวลต์นะครับก็คือแบตมันไม่มีแรงไฟละเซลล์มันข้างในมันเริ่มเสียแล้วนะครับคือมันเสียง่ายมากเหมือนกันนะครับแบตเตอรี่แห้งนะครับผมซื้อทั้งของแท้ของเทียมมาลองดูละประมาณปีไม่ถึง2 ปีครับเสียทุกทีเลยผมก็เลยเริ่มรำคาญละจะเปลี่ยนเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับจะซื้อเป็นลูกเลยก็ราคาสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับราคาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับถ้าแบตประมาณนี้นะครับนี่ผมก็เลยลองแกะตัวเดิมมาเอากล่องมันแล้วก็ซื้อลิเธียมฟอสเฟตมา4 ตัวแบต4 ก้อนเมื่อกี้นะครับนี่ผมลองทำการแกะโดยใช้คัตเตอร์กรีดนะครับก็ปรากฏว่าไม่ออกนะครับไม่ออกมันติดแน่นเหมือนกันนะครับคือจริงๆแล้วข้างในมันติดเยอะแล้วครับติดเป็นเซลล์มันติดตะกั่วนะครับเดี๋ยวแกะออกมาก็จะเห็นว่ามันติดอะไรนะครับก็ต้องใช้เลื่อยตัดเหล็กนะครับตัดออกนะครับทีแรกผมก็ตัดขอบก่อนกะว่าจะงัดให้มันออกให้ได้นะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่ออกนะครับมันมันติดเซลล์กันอยู่ด้านบนนะครับมันจะมีการเชื่อมโยงกันอยู่ด้านบนติดขอบติดกาวกันอย่างแน่นเลยครับเดี๋ยวแกะมาก็จะเห็นนะครับก็เลยต้องตัดให้ขาดทิ้งแบบนี้เลยครับเนี่ยครับมันจะมีข้างบนนี้ส่วนของข้างบนมันจะติดกาวอยู่นะครับแล้วพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเหมือนกันเป็นน่าจะต้องเป็นสารเคมีครับพยายามอย่าเอามือไปแตะเพราะว่ามันจะเหมือนกดนิดๆเหมือนกันนะครับมันจะกัดมือนิดๆนะครับผมก็แงะทิ้งครับนี่จะเป็นช่องแบ่งเป็นเซลล์มี6 ช่องนะครับช่องหนึ่งก็น่าจะประมาณ2 โวลต์กว่านะครับผมก็จะทำการดึงออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาวัดดูเซลล์ดูหน่อยผมคือที่วัดนี่คืออยากรู้นะครับว่ามันเหลือไฟเท่าไหร่นะครับเซลล์ดีไม่ดีนะครับจริงๆแล้ว6 เซลล์มันก็น่าจะมีเซลล์สัก2 กว่าโวลต์นะครับแต่นี่วัดผมใช้มิเตอร์ที่ 2.5 DC วัดนี่ยังไม่ถึง2 โวลต์เลยสักก้อนนะครับ6 ก้อนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนิดไม่ถึงโวลต์เลยก็มีนะครับก็มันเสื่อมแล้วนะครับตัวนี้ใช้น่าจะสักประมาณปีนิดเองนะครับตัวนี้เสียแล้วนะครับส่วนตะกั่วพวกนี้ไม่ทิ้งขยะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลายเป็นขยะมีพิษนะครับก็เอาไปขายเป็นของเก่านะครับเพื่อให้เขานำไปรีไซเคิลได้นะผมก็เก็บไปขายได้ไม่กี่ตังค์ก็ช่างมันให้เขารีไซเคิลดีกว่าเป็นขยะเป็นพิษนะครับเนี่ยเทียบขนาด2 ก้อนแนวนี้ก็น่าจะวางได้นะครับดูน่าจะวางได้ก็เดี๋ยวผมจะทำการตัดพลาสติกที่เป็นช่องพวกนี้ออกให้หมดนะครับจริงๆแล้วกล่องสำเร็จมันมีขายนะครับผมสำรวจราคาน่าจะอยู่ราวๆ70 บาทนะครับถ้าใครขี้เกียจแกะกล่องเก่าก็ซื้อมาได้นะครับมันก็ยังประหยัดกว่าที่เราซื้อมาเป็นลูก12 โวลต์อยู่ดีนะครับจากวิดีโอนี่ก็จะเห็นว่าผมเอาไว้ช่องหนึ่งนะครับก็ช่องซ้ายสุดที่เห็นนี่นะครับผมจะเอาไว้ใส่ตัว
BMS นะครับก็คือตัวจัดการแบตนะครับเพราะลิเธียมฟอสเฟตมันจะต้องมีตัวจัดการแบตซึ่งเป็นวงจรนะครับแผงหนึ่งนะครับไม่งั้นแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายเวลาชาร์จเกินจะทำให้เกิดอันตรายก็คือระเบิดได้นะครับเราต้องใช้วงจรควบคุมมันนะครับตัวนี้ผมก็ได้ทำการเจาะข้างบนด้วยเพราะว่าถ้าเอาใส่เต็มนี่มันจะเหมือนแบตบวมนะครับมันจะคับเกินไปนะครับก็เลยต้องใส่แบตเอียงๆแล้วก็ต้องเจาะรูข้างบนให้มันมีรูสามารถให้แบตก้อนสุดท้ายเนี่ยโผล่ขึ้นมาในรูนะครับเพื่อไม่ให้มันอัดแน่นเกินไปได้นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ครับนะครับมันก็จะลงพอดีคั่วก็ต้องดูให้ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวตอนต่อนะครับตอนนี้ก็แค่ลองดูเฉยๆนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ตอนต่อลงกล่องเนี่ยเดี๋ยวสำคัญมากนี่ก็คือตัว BMS มันนะครับ BMS ก็คือตัวจัดการแบตเตอรี่นั่นเองนะครับก็ตัวนี้จะช่วยจัดการในการบาลานซ์เซลล์พวกเวลาเราชาร์จนะครับหรือว่าเวลากำหนดการจ่ายกระแสนะครับแล้วก็คือมันจัดการแบตทั้งหมดนะครับถ้าแบตมีพลังใกล้หมดมันก็จะตัดไปอย่างเงี้ยครับเพื่อไม่ให้แบตเสียเพราะว่าลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยถ้าเราใช้อัตราแบตของมันเต็มกำลังมันทำให้โวลต์ลดแล้วก็แบตมันจะเสียได้นะครับตัวนี้ก็จะมาช่วยจัดการพวกนี้ครับทั้งชาร์จทั้งเอาไปใช้งานนะครับวงจรการต่อ BMS ผมจะเขียนไว้แบบนี้นะครับคือนี่เราจะมีแบตเตอรี่อยู่4ก้อนใช่ไหมครับก้อนหนึ่ง 3.2 โวลต์นะครับมันจะมี 3.2 กับ 3.7 นะครับที่ผมหาซื้อในตลาดเนาะก็มา4ก้อนมันก็จะต่ออนุกรมกันได้12โวลต์นะครับก็12โวลต์กว่าๆนะครับจริงๆแล้วมันก็เกือบ13นะครับหรือว่า13กว่าก็ได้นะครับเพราะว่าแบตมาบางทีแรงไฟมันไม่เท่ากันนะครับตัวข้างล่างนี่ก็เป็น BMS นะครับ B1 B2 B3 ก็เป็นขั้วต่อระหว่างแบตนะครับระหว่างแบตก้อนที่1ไปก้อนที่2นะครับ B2 ก็ก้อนที่2ไปก้อนที่3 B3 ก็ก้อนที่3ไปก้อนสุดท้ายนะครับตัว BMS นี่เราก็ต้องเลือกให้ถูกนะครับถ้าเราจะใช้12โวลต์เราก็ต้องหา BMS ที่เป็น12โวลต์4ก้อนมันก็จะเขียน4S นะครับกี่แอมป์นะครับแบตเรากี่แอมป์เราก็ต้องเผื่อไว้เยอะๆนะครับตัวนี้ก็4ก้อนนี้ก็จะได้ประมาณ 3.2 คูณ 4ก็เป็น 12.8 โวลต์อันนี้โดยประมาณนะครับแต่จริงๆแล้วมันได้เยอะกว่านี้นะครับพอเราวัดจะได้เยอะกว่านี้ P บวกกับ P ลบก็คือเอาพุทที่เราออกไปใช้งานนะครับตัวนี้ทั้งเอาพุททั้งตัวชาร์จนะครับจะเข้าตรงจุดนี้นะครับชาร์จก็จุดเดียวกันนะครับแล้วก็ใช้งานก็จุดเดียวกันครับนี่ผมก็ลองดูตำแหน่งว่าตำแหน่งจุดต่างๆนี่มันจะอยู่ตรงไหนให้มันเราเดินสายได้ใกล้ที่สุดนะครับจริงๆแล้วผมจะใช้ตัว Spot Winding นะครับก็คือตัวเชื่อมแบบสปอตพอดี DIY ทำตาม YouTube แล้วมันเชื่อมไม่ติดนะครับก็ใช้แบบนี้เลยดีกว่านะครับก็คือใช้ตะกั่วกับแผ่นนิกเกิลนี่แหละครับร้านที่เขาขายแบตเขาก็จะมีแผ่นนิกเกิลขายอยู่นะครับก็บัดกีไปเลยครับแบบนี้ก็แน่นแน่นอนแล้วก็กระแสไฟก็เดินได้ดีด้วยนะครับก็เอาแบบนี้แหละแบตผมก็จะใส่เอียงๆหน่อยนะครับเพราะว่าใส่เข้าไปเต็มๆมันจะอัดแน่นเหมือนวิดีโอก่อนหน้าที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะเหมือนแบบแบตบวมๆนะครับพอเวลาอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปใส่ในรถมันอาจจะคับหรือว่ามันจะใส่มันจะถอดยากอะไรประมาณนี้นะครับก็เอาให้มันได้พอดีกล่องครับจะอยู่ในลักษณะไหนก็ช่างมันนะครับเอาให้มันดูสวยงามแล้วก็ไม่ช็อตกันเป็นใช้ได้นะครับเนี่ยพวกจุดต่อต่างๆนี่ผมก็จะใช้ลวดนิกเกิลกับตะกั่วบัดกีนะครับเทคนิคก็ตามนั้นแหละครับก็ใส่ลวดเข้าไปมันจะต้องร้อนๆหน่อยนะครับถ้าไม่ร้อนมันจะไม่ติดนะครับมันจะไม่ติดกันระหว่างแบตกับลวดนิกเกิลมันจะไม่ติดกันนะครับถ้าความร้อนมันไม่ได้ที่นะครับ
ก็จะทำการมาร์กไว้ว่าตำแหน่งนี้คือ B1 นะครับตำแหน่งนี้คือ B3 นะครับก็ตามวงจรเลยนะครับใครสงสัยก็ไปดูวงจรก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับตัวตรงกลางนี่ก็คือ B2 นะครับที่เหลือส่วนปลายก็จะเป็น B บวกกับ B ลบนะครับก็ลองวัดดูได้13 กว่าโวลต์เห็นไหมครับแสดงว่าโอเคละเราต่อถูกต้องนะครับทีนี้ก็มาจับลงกล่องนะครับก็ต้องทำการเอาคัตเตอร์กรีดข้างๆหน่อยเพราะว่าจะได้ให้สายมันลอดผ่านมาได้นะครับเวลาติดกาวมันจะได้ไม่ติดนี่เดี๋ยวผมก็จะทำการต่อ BMS นะครับกับแบตเข้าด้วยกันนะครับแต่เดี๋ยวขอลองยัดเข้าไปดูหน่อยว่ามันพอดีไหมนะครับ BMS ผมก็จะใส่ตรงช่องตรงนั้นนะครับมันจะได้แยกกันกับแบตนะครับมันจะได้ไม่ช็อตนะครับแล้วก็ป้องกันฝุ่นด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ของผมรถของผมนี่มันไม่มีสตาร์ทมือนะครับผมก็เลยใช้ BMS ที่สามารถใช้กระแสได้30 แอมป์นะครับสำหรับรถที่มีสตาร์ทมืออาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าผู้จำหน่ายเขาบอกว่าถ้ารถมีสตาร์ทมือหรือว่าใช้ในการสตาร์ทก็อาจจะต้องใช้ตัว100 แอมป์200 แอมป์นะครับซึ่งราคาจะสูงกว่านี้นะครับตัวนี้ผมซื้อมาเฉพาะ BMS เนี่ยตัว100นะครับแต่ว่าตัว100 บาทนะครับแต่ว่าถ้าตัว100 แอมป์หรือ200 แอมป์นี่ประมาณ200 บาทนะครับสูงกว่านี้ประมาณอีกเท่าตัวครับซึ่งตอนผมซื้อมาในเว็บนะครับเขาจะบอกว่าถ้าตัว100 ถึง 200 แอมป์จะสตาร์ทรถได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าสตาร์ทรถได้ของเขานี่หมายถึงสตาร์ทรถยนต์หรือเปล่านะครับคิดว่าน่าจะสตาร์ทรถยนต์นะแต่ว่าถ้าสำหรับมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ก็น่าจะพอนะครับแต่ทีนี้ผมไม่มีลองสิครับก็เดี๋ยวใครมีความรู้เรื่องนี้ช่วยแชร์กันหน่อยแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าตัวนี้ผมไม่มีสตาร์ทมือก็ใช้ตัวนี้ไปเผื่อนะครับเผื่อไว้ทีนี้ผมก็ทำการต่อ BMS ยังไม่เสร็จนะครับเหลือ B บวกกับ B ลบนะครับก็พยายามตัดสายให้มันพอดีเวลาเอาลงครับเราใส่ลงไปมันจะได้ไม่ต้องม้วนสายมากนะครับมันจะได้ไม่เปลืองพื้นที่นะครับสายนี่จะสังเกตเห็นว่าผมจะพยายามใช้สายเส้นใหญ่นะครับเพราะว่าเพื่อให้มันทนต่อกระแสนะครับเวลามันจ่ายใช้งานหรือว่าเวลามันชาร์จมันจะได้ไม่ร้อนนะครับสายนะครับนี้ลองวัดดูได้ไม่ถึง10 โวลต์ครับจริงผมก็รู้สาเหตุแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมทำการอัดเสียงทีหลังคลิปนะครับเพราะว่าวัดดูทั้งด้านหน้าด้านหลังในส่วนของที่เป็น P บวกกับ P ลบที่เราจะใช้งานเนี่ยนะครับ power บวกกับ power ลบเนี่ยครับมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ตามโวลต์ที่เราต้องการจริงๆแล้วมันจะต้องได้ประมาณ13 กว่าโวลต์นะครับก็เป็นปัญหาที่ว่าผมต่อ B1 กับ B3 ผิดนะครับจริงๆแล้วก่อนหน้าวงจรแรกก็เขียนถูกอยู่แล้วแต่ว่าตอนไปต่อนั้นไปต่อผิดนะครับเนี่ยแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับส่วนเมื่อกี้ที่ผมต่อแล้วต่อตามตัวทึบๆด้านล่างเห็นไหมครับทีนี้ก็ตอนนี้ผมรื้อแล้วก็ต่อใหม่นะครับสลับ B1 กับ B3 นะครับก็ได้มาแล้วนะครับ13 กว่าโวลต์นะครับเกือบ14 โวลต์นะครับก็ต่อถูกนะครับดังนั้นใครสงสัยว่า B1 กับ B3 ต่อสลับกันได้ไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้นะครับตอนผมต่อสลับกันเนี่ยตัว BMS มีร้อนด้วยนะครับผมนึกว่ามันจะพังละแต่ปรากฏว่ายังไม่พังนะครับก็ดีก็ยังสลับได้ทันนะครับถ้าเอาทิ้งไว้นานๆก็อาจจะพังได้นะครับ BMS นะครับนี่ก็ต่อถูกต้องแล้วก็เอามาวางแล้วก็เรียงสายนะครับให้มัน
เข้ากับกล่องได้พอดีนะครับ ตัวถ่านเอง อันนี้ผมบอกราคาถ่านก่อนนะครับ ตัวแบตเตอรี่เองตัวแบตเตอรี่ 6.5 แอมป์ตัวนี้นะครับ หรือว่า6 แอมป์ก็ไม่รู้นะครับลืมก็ตัวหนึ่ง65 บาทนะครับก้อนหนึ่งนะครับ65 บาท4 ก้อนก็ลองคูณกันดูครับ4 6 24บวก20นะครับ260ค่าลวดนิกเกิลก็ผมซื้อมายาว10 เมตรนะครับ100 บาทนะครับแล้วก็แต่มันใช้ได้เยอะนะครับถ้าใครแบ่งซื้อก็อาจจะถูกกว่านี้อีกเยอะนะครับ BMS ก็100นะครับรวมๆก็อยู่ประมาณไม่ถึง500ใช่ไหมครับถึง500แต่ถ้าเราซื้อแบตมาเป็นก้อนเลยมันก็จะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้นะครับไม่รู้ที่อื่นขายถูกกว่า1,000 กว่าหรือเปล่าผมเซิร์ชในเน็ตก็ตัวพันอัพหมดเลยนะครับก็ถ้าทำเองก็น่าจะประหยัดไปครึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับแต่ว่าสายผมใส่สีดำจริงๆถ้าให้เป็นมาตรฐานก็ขั้วบวกต้องสีแดงขั้วลบต้องสีดำนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เราต่อในกล่องเรารู้เองเราหาเอาสายเส้นใหญ่ว่าตัวขั้วนี่มันเป็นตะกั่วนะครับเราก็สามารถใช้หัวแรงที่มีความร้อนมากหน่อยมันก็จะละลายตะกั่วที่เราบดกีติดกับตัวขั้วตะกั่วเดิมได้นะครับก็ต้องให้ความร้อนกับหัวแรงหน่อยนะครับแล้วก็หยอดตะกั่วลงไปหน่อยแบบนี้ครับให้มันมีตะกั่วเยอะๆเราก็จะได้ติดแน่นๆนะครับนี้งานดัดแปลงมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นแบตตัวแรกที่ผมทำนะครับเพราะว่าผมรำคาญที่ซื้อแบตตะกั่วกดหรือว่าแบตแห้งเนี่ยมาใส่ปีหนึ่งก็เสียปีหนึ่งก็เสียนะครับเลยจัดการใส่ลิเธียมฟอสเฟตให้ซะเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วดูตำแหน่งบวกลบตรงขั้วกับตรงบอดี้ของมันให้มันตรงนะครับเดี๋ยวจะงงถ้าไม่ตรงมันจะงงนะครับคนอื่นว่าช่างซ่อมรถเราเนี่ยนะครับจะงงตัวเราไม่งงหรอกเพราะเราจำได้เอาเป็นว่าเอาให้มันเป็นมาตรฐานนะครับนี่ผมก็ใช้กาวร้อนใส่แล้วก็กดให้มันอยู่ทนไม่ทนนี่ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเทสดูอีกทีอีก 2-3 ปีมารีวิวใหม่หรือว่าปีเดียวหรือว่าครึ่งปีไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมว่าคิดว่าน่าจะทนกว่าแบตเตอรี่แบบเดิมนะครับน่าจะทนกว่าน่าจะให้แรงไฟได้เยอะกว่าด้วยนะครับนี่ก็ประกอบตัวที่ถอดเข้ามาเมื่อกี้เข้าไปนะครับแล้วก็ลองวัดโวลต์ดูนะครับได้นะครับโอเคนะครับก็ผมประกอบเข้าไปเพื่อความสวยงามแล้วก็กันฝุ่นด้วยนะครับจริงๆแล้วแบตลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยมันจะต้องมีรูระบายความร้อนให้มันหน่อยถ้ามันใช้สำหรับงานหนักนะครับแต่ว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ผมว่าไม่จำเป็นผมก็ปิดทับไว้หมดเลยกันฝุ่นดีกว่านะครับกันฝุ่นเข้า BMS นะครับเพราะว่า BMS เราเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์น้ำหนักที่ได้ก็จะเบากว่าเดิมมากเลยนะครับเบากว่าประมาณ2 เท่านะครับมีวัดโวลต์เทสนี่ผมทำการชาร์จที่ 14.6 โวลต์นะครับก็พอดีแหล่งจ่ายไฟผมมันจ่ายได้สูงสุด5 แอมป์มันก็ชาร์จไปเลยเต็มที่เห็นไหมครับ 4.6 แอมป์ชาร์จให้เต็มในครั้งแรกแค่นั้นนะครับเพราะว่าครั้งต่อไปมันก็ชาร์จโดยรถของเราอยู่แล้วนะครับก็ประกอบคืนนะครับ
โดยแบตนี่เหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับขั้วต่อเราก็ใช้ขั้วต่อเดิมเราก็ไม่ต้องดัดแปลงอะไรที่รถของเรานะครับแบบนี้มันก็จะไม่ต้องในส่วนตัวรถของเราไม่ได้มีการบอบช้ำอะไรนะครับเราเปลี่ยนแบตให้มันเป็นตัวบอดี้เดิมของมันนะครับก็จะเข้าล็อกของมันเองเหมือนเดิมพอดีนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวก็จะเทสโดยการเปิดไฟเลี้ยวก็พอนะครับเปิดไฟเลี้ยวเปิดสวิตช์แล้วเปิดไฟเลี้ยวนะครับเทสก็ปกติไฟดูดีมากนะครับแรงมากโอเคครับคงไม่มีอะไรนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่อยากดัดแปลงแบตเตอรี่ให้เป็นลิเธียมฟอสเฟตก็น่าจะเป็นประโยชน์ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ